ในห้วงเวลา 5,000 ปีก่อนเมื่ออารยธรรมจีนยังอยู่ในรุ่งอรุณแห่งยุคหินอันเก่าแก่ดินแดนที่เรายืนอยู่ทุกวันนี้เต็มไปด้วยความลึกลับที่รอการค้นพบสุสานแห่งหนึ่งถูกเปิดเผยขึ้นโดยบังเอิญท่ามกลางเสียงขุดเจาะคลองชลประทานของชาวบ้านในมณฑลซานตงการค้นพบครั้งนี้ไม่ได้นำพาเราไปสู่เพียงแค่ขุมทรัพย์หยกและเครื่องปั้นดินเผาล้ำค่ากว่า350ชิ้นเท่านั้นแต่ยังเปรียบเสมือนกุญแจดอกสำคัญที่ไขปริศนาบางประการที่อาจจะเป็นจุดกำเนิดของสถาบันกษัตริย์จีนก่อนสมัยราชวงศ์จะเริ่มต้นขึ้นอย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้นักโบราณคดีต้องตกตะลึงไม่ได้มีเพียงความงดงามของสมบัติแต่คือสภาพของสุสานที่ถูกทำลายอย่างรุนแรงโดยเจตนาซากกระดูกของผู้ยิ่งใหญ่หายไปเกือบหมดและใบมีดพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ถูกหักทิ้งไว้เกิดโศกนาฏกรรมใดขึ้นกับราชาแห่งยุคก่อนประวัติศาสตร์ผู้นี้ในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนเจาะลึกปริศนานี้พร้อมพลิกมุมมองต่ออารยธรรมจีนอันมีเอกลักษณ์ไปพร้อมกันครับสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม Clarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นย้อนกลับไปในปี 1959 ซึ่งถือเป็นหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญของโบราณคดีของจีนเมื่อชาวบ้านและคนงานที่กำลังขุดคลองชลประทานเพื่อการเกษตรกรรมในมณฑลซานตงได้บังเอิญขุดพบโครงกระดูกและสิ่งของโบราณใต้ผืนดินการค้นพบโดยไม่ตั้งใจในครั้งนั้นได้จุดประกายให้เกิดการสำรวจอย่างเป็นระบบโดยสถาบันโบราณคดีจีนได้ส่งทีมเข้ามาดำเนินการขุดค้นอย่างต่อเนื่องในปี 1959 1974 และ 1978 จนกระทั่งความจริงปรากฏขึ้นว่าใต้ผืนนาแห่งนี้คือที่ตั้งของสุสานโบราณกว่า 133 แห่งพื้นที่แห่งนี้ได้รับการระบุว่าเป็นส่วนหนึ่งของแหล่งโบราณคดีหวังจวงซึ่งเชื่อมโยงกับผู้คนในวัฒนธรรมต้าเหวินโควัฒนธรรมยุคหินใหม่ที่สำคัญในจีนตะวันออกซึ่งรุ่งเรืองในช่วง 4,300 ถึง 2,500 ปีก่อนคริสตกาลสังคมนี้เริ่มก่อร่างสร้างตัวจากชุมชนเกษตรกรรมที่เพาะปลูกข้าวฟ่างและข้าวเป็นหลักรวมถึงมีการเลี้ยงสัตว์อย่างไก่สุนัขหมูและวัวแต่สิ่งที่น่าสนใจคือโครงสร้างสังคมที่ซับซ้อนโดยจัดระเบียบแบบหัวหน้ากลุ่มเครือญาติที่อำนาจการปกครองมาจากความเชื่อทางศาสนามากกว่าการบังคับข้อมูลจากการขุดค้นพบการใช้โลงไม้และของฝังศพที่หรูหราสำหรับชนชั้นสูงซึ่งสะท้อนการแบ่งชั้นสังคมที่ชัดเจนและยังพบสิ่งของพิธีกรรมสำคัญอย่างหยกและกลองซึ่งสิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นรากฐานสำคัญของราชวงศ์เซี่ยชางและโจวในเวลาต่อมาจากการขุดค้นล่าสุดในปี 2024 ที่แหล่งโบราณคดีหวังจวงในเมืองหยงเฉิงมณฑลเหอหนานทีมขุดค้นได้เปิดเผยสุสานรหัส M27 ซึ่งถือเป็นหนึ่งในสุสานขนาดใหญ่ที่สุดและมีความสำคัญที่สุดในยุคนั้นรายละเอียดโครงสร้างของสุสานนี้น่าทึ่งมากโดยมีความยาวอยู่ที่ 4.52 ถึง 4.8 เมตรและกว้างถึง 3.47 ถึง 3.68 เมตรครอบคลุมพื้นที่กว่า 17 ตารางเมตรภายในหลุมลึกประกอบด้วยโลงศพชั้นในและชั้นนอกวางซ้อนกันซึ่งสะท้อนเทคนิคการฝังศพที่ซับซ้อนและการแบ่งชั้นสังคมที่ชัดเจนที่สุดจูกวงฮวารองศาสตราจารย์จาก Capital Normal University และหนึ่งในนักโบราณคดีหลักของโครงการได้ให้ความเห็นที่น่าสนใจว่าการค้นพบล่าสุดบ่งชี้ว่าซากปรักหักพังเหล่านี้ไม่ใช่ชุมชนธรรมดาแต่เป็นเมืองหลวงของอาณาจักรยุคก่อนประวัติศาสตร์ความมั่งคั่งของเจ้าของสุสานยังถูกยืนยันด้วยหลักฐานทางชีวภาพนั่นคือกรามล่างของหมูซึ่งพบมากถึง 85% ของซากสัตว์ทั้งหมดที่ขุดพบนักโบราณคดีวิเคราะห์ว่านี่คือสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งในสังคมเกษตรกรรมยุคนั้นเพราะการจะเลี้ยงหมูจำนวนมากได้ต้องใช้ทรัพยากรอย่างธัญพืชและที่ดินมหาศาลซึ่งมีเฉพาะหัวหน้ากลุ่มหรือชนชั้นสูงเท่านั้นที่ทำได้การที่พบกรามหมูจำนวนมากกระจายรอบโลงศพ M27 จึงสะท้อนถึงสถานะทางสังคมที่สูงส่งระดับผู้นำสูงสุดของผู้ที่ถูกฝังอยู่นั่นเอง
สิ่งที่ทำให้นักโบราณคดีตื่นเต้นเป็นพิเศษคือหลักฐานการหลอมรวมวัฒนธรรมที่ค้นพบในสุสาน M27 ซึ่งเป็นจุดเชื่อมโยงภูมิภาคต่างๆในยุคหินใหม่ตอนปลายลี่ซินเว่ยรองผู้อำนวยการสถาบันประวัติศาสตร์โบราณแห่ง Chinese Academy of Social Science กล่าวว่าการค้นพบนี้นับเป็นพยานถึงการแลกเปลี่ยนครั้งแรกของอารยธรรมจีนยุคแรกเริ่มโดยแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายที่มาบรรจบกันภายในสุสานเต็มไปด้วยเครื่องปั้นดินเผามากกว่า100ชิ้นซึ่งมีลักษณะเด่นอย่างชามขาสูงสีแดงขัดมันและลวดลายเรขาคณิตที่ซับซ้อนโดยผสมผสานเทคนิคจากวัฒนธรรมอย่างเซาในมณฑลเหินหนานในขณะที่ของประดับหยกเกือบ200ชิ้นซึ่งประกอบด้วยแผ่นหยกทรงสี่เหลี่ยมกำไลจี้รูปสัตว์และใบมีดหินพิธีกรรมส่วนใหญ่กลับมีที่มาจากแหล่งในเจ้อเจียงของวัฒนธรรมเหลียงจูซึ่งอยู่ห่างออกไปทางทิศใต้ถึง 500-1,000 กิโลเมตรการพบหยกจำนวนมากจากแดนไกลสะท้อนให้เห็นว่าชาวหวังจวงมีส่วนร่วมในเครือข่ายการค้าขายทางไกลและความมั่งคั่งของพวกเขาก็มาจากการเป็นศูนย์กลางเครือข่ายนี้นั่นเองหลักฐานจากสุสานและการขุดค้นที่เกี่ยวข้องบ่งชี้ว่าในวัฒนธรรมต้าเหวินโคมีพิธีกรรมที่เข้มข้นและเป็นระบบโดยเฉพาะประเพณีการดัดแปลงร่างกายที่เรียกว่าการถอนฟันกรามทั้งบนและล่างในช่วงอายุประมาณ 13-15 ปีซึ่งพบร่องรอยนี้ใน 60-90% ของโครงกระดูกประชากรและยังมีการทำให้กะโหลกศีรษะผิดรูปเพื่อแสดงสถานะทางสังคมหรือเชื่อมโยงกับความเชื่อทางวิญญาณพิธีกรรมเหล่านี้แม้จะหายไปในยุคสำริดแต่ก็นับเป็นพื้นฐานของการบูชาบรรพบุรุษเบื้องต้นนอกจากนี้ยังพบหลักฐานการเจาะกะโหลกเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บซึ่งผู้ป่วยสามารถรอดชีวิตและมีอายุยืนยาวหลังผ่าตัดแสดงถึงภูมิปัญญาทางการแพทย์ที่ผสมผสานกับพิธีกรรมอีกหนึ่งวัตถุที่น่าสนใจคือกลองที่ทำจากหนังจระเข้ซึ่งจระเข้ไม่ใช่สัตว์ท้องถิ่นของพื้นที่ซานตงแต่ต้องนำเข้ามาจากภาคใต้ใกล้ลุ่มแม่น้ำยางซีสิ่งนี้นอกจากจะสะท้อนถึงการแลกเปลี่ยนสินค้าทางไกลแล้วยังบ่งบอกว่ากลองถูกใช้ในพิธีกรรมสำคัญและศักดิ์สิทธิ์เสียงกลองอาจถูกใช้เพื่อเรียกวิญญาณบรรพบุรุษหรือบูชาเทพเจ้าแห่งฝนและน้ำซึ่งมีความสำคัญยิ่งสำหรับสังคมเกษตรกรรมหนึ่งในแง่มุมที่ลึกลับที่สุดของสุสาน M27 คือหลักฐานการทำลายโดยเจตนาไม่นานหลังก่อสร้างจูกวงฮวาระบุว่าสิ่งของสำคัญหลายชิ้นถูกปล้นแต่ที่น่าตกใจกว่าคือซากกระดูกของเจ้าของสุสานถูกทำลายอย่างรุนแรงและเป็นระบบโดยเหลือเพียงกระดูกนิ้วเท้าบางส่วนเท่านั้นไม่พบโครงกระดูกเต็มตัวหรือส่วนสำคัญอื่นๆเช่นกะโหลกหรือกระดูกยาวซึ่งนักโบราณคดีสันนิษฐานว่าอาจถูกนำออกไปหรือถูกทำลายเพื่อขัดขวางพิธีกรรมบรรพบุรุษตามความเชื่อของคนในยุคนั้นที่ว่าผู้ตายยังคงมีอิทธิพลต่อคนเป็นนอกจากนี้ของประดับหยกและใบมีดหินพิธีกรรมหลายชิ้นยังถูกพบในสภาพหักอย่างจงใจการหักใบมีดเหล่านี้อาจเป็นวิธีลบล้างพลังงานของวิญญาณของสุสานเนื่องจากใบมีดมักใช้ในพิธีบูชาบรรพบุรุษหรือเทพเจ้าโดยร่องรอยจุดบุกรุกหลักมาจากทางทิศเหนือซึ่งอาจเป็นการเจาะจงเพื่อหลีกเลี่ยงกับดักหรือพิธีกรรมป้องกันสุสานทีมนักวิจัยเสนอทฤษฎีว่าการทำลายนี้อาจเกิดจากกองกำลังคู่แข่งที่ต้องการลบล้างสัญลักษณ์อำนาจของเจ้าของสุสานเนื่องจากวัฒนธรรมต้าเหวินโคมีความโดดเด่นทั้งในด้านวัฒนธรรมและการค้าจึงอาจตกเป็นเป้าหมายของการแย่งชิงทรัพยากรการทำลายกระดูกผู้ตายจึงเปรียบเสมือนการลบล้างมรดกเพื่อป้องกันไม่ให้วิญญาณบรรพบุรุษกลับมาช่วยเหลือลูกหลานของผู้แพ้ได้อีกซึ่งคล้ายกับหลักฐานความขัดแย้งรุนแรงในวัฒนธรรมอื่นๆของเอเชียตะวันออกการค้นพบที่แหล่งโบราณคดีหวังจวงโดยเฉพาะสุสาน M27 ได้พลิกมุมมองของเราต่ออารยธรรมจีนยุคแรกเริ่มมันแสดงให้เห็นว่าจีนไม่ได้ถือกำเนิดจากจุดกำเนิดเดียวแต่มาจากการหลอมรวมของหลายวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นต้าเหวินโคหยางเชาหรือเหลียงจูจนเกิดเป็นเอกลักษณ์ใหม่ของสังคมนั้นแม้สุสานนี้จะเป็นพยานถึงความมั่งคั่งและอำนาจของบุคคลสถานะสูงในอดีตแต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นพยานถึงความขัดแย้งและการแย่งชิงที่รุนแรงซึ่งเป็นกลไกสำคัญที่ขับเคลื่อนประวัติศาสตร์ให้เดินหน้าต่อไปการศึกษานี้ไม่เพียงไขปริศนาสุสานแต่ยังช่วยให้เราเข้าใจว่าอารยธรรมจีนยุคแรกเริ่มมีประวัติความเป็นมาของจารีตประเพณีความเชื่อและพิธีกรรมที่ซับซ้อนกว่าที่เราเคยคิด